สวัสดีครับสบายมือโปรวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องแต่สำหรับคลิปนี้ผมกับสีมาไอ้คาดล่องอ้อยนะครับพี่น้องใช้ลิปเปอร์นี่นะครับลิปเปอร์สวยๆนะครับพี่น้องก็ขวดได้หลายเตี๋ยวแล้วนะครับพี่น้องเมื่อผมให้เบิ่งลองกี่ขวดอันนี้ก็เป็นอ้อยตุลานะครับอันนี้ก็อ้อยที่ขวดได้นะครับมันออก